สวัสดีครัดีครับสวัสดีบครับยินดีต้อนรับเข้าสู่พวกเราชาแนลแฟนบอยจ้า กลับมาแล้วกับเรื่องนี้ อันนี้คลิปนี้รีแคปนะจ๊ะคลิปที่แล้วรีแอคคลิปถ้ากลับมานี้รีแคปแล้วทำไม กลับมาแล้วจากการไปดูรีแอคไงจ๊ะ กับ Match Point EP 5จ้า รักอืนี้ต้องเสิร์ฟมนี่โอ้ก็ยังติดตราตรึงใจติดใจอยู่เหมือนกันในที่สุดวันว่าทำนี้เรื่องอะไรไมถึงจบ เขาก็พูดความในใจกันแล้วอืม ก็เอางี้ EP นี้ EP 5แล้วใช่ไหมเราเปลี่ยนวิธีบ้างดีกว่าว่าเราพูดถึงเนื้อเรื่องถึงอะไรมาพอสมควรละเนื้อเรื่องมันก็ดำเนินขึ้นมาถูกไหมเอาซีนที่ชอบบ้างแล้วขอซีนที่ชอบแล้วก็มีซีนที่เอ๊ะยังไงสงสัยอะไรอย่างนี้เอาไหมกำลังคิเดี๋ยวเดี๋ยวฉัดอยู่นะนต้องหาฉันต้องคิดก่อนฉันชอบซีนไหนนั่นไงเพราะชอบหลายซีน เห็นไหมมันคุณก่อนค่ะฉันไม่ตอบ ในฐางั้นนะมึงโยเอาซีนนมาที่สงสัยก่อนในสเนื้องสัยก่อนถ้าเกิดโยถ้านมาขนาดสงสัยนี้ต้องตเนี่ยมี อบก่อนค่ะได้เดี๋ยวตอบก่อนแต่ขอซีนที่สงสัยก่อนซีนฉันยังสงสัยเหรอสงสัยอยู่ว่าน่าจะซีนเดียวกับเจ๊กเข้าบ้านมาได้ยังไงเออปีนมาเหรอไม่ก็อย่างที่ลุงบอกไงบ้านนั้นน่ะเขาอยู่กันแค่2 คนซันกับพ่อใช่ไหมล่ะถ้าซันมันยังกอ่ลับไปอยู่บ้าานน่ะอีเบมันก็แอบตอนที่พ่อไปทำกับข้าวอยู่หลังบ้านก็ได้ไงแอบเดินเข้าไปขึ้นไปข้างบนน่ะ แต่นี่คือโจรเลยนะก็คือโจพ่อรไงคือ ไม่คือ ก็คือโจพ่อแบบรไงถามว่าใช้วิธีโจคิดรไงว่าต้องกลับมาเอาสมมุติว่าเดี๋ยวนี้ก่อนนะว่ากลับมาเนี่ยกลับมาแล้วอาบน้ำก่อนกินข้าวหรือกลับมากินข้าวเลยเอาโลจิกใส่ก่อนนะเราซีเควนต์เวลาก่อนนะเพราะสิ่งที่มันกำลังบอกว่ากลับมาปุ๊บคือกินข้าวเลยไม่ทำอะไรเลยละใดๆไม่กลับขึ้นห้องด้วยถึงจะไม่เจอถ้าแล้วมันจะเป็นแก็บเวลาอันเดียวที่ว่าง ถ้าดูจากชุดอะน่าจะอาบน้ำก่อนเพราะว่าถ้ากลับมาจากโรงเรียนแล้วกินเลยมันต้องใส่ชุดนักเรียนถูกไหมเออเพราะว่าทั้งคู่ไม่ได้ใส่อยู่นักเรียนแล้วอืมใช่อืมก็เลยถ้าอย่างนั้นมาตอนแรกแบบคืออาบน้ำแล้วไปมุดอยู่ตรงไหนตอนแรกคิดก็แอว่าปีนเข้าบขึ้นไปมาหรือเปล่าไงแอบขึ้นไปตอนที่ยงไปอยู่ข้างล่างมันมีเยอะแยะเมย์เอ้ยซันมันไปช่วยพ่อทำกับข้าวนู่นนั่นนี่เยอะแยะไปเวลาที่มันไม่อยู่หน้าบ้านไหนถ้าอยู่กันแค่2 คนน่ะอ่าอ่าที่ไม่มีคนอยู่หน้าบ้านเลยอ่ะมีเยอะแยะมีเวลาเยอะแยะที่จะไม่มีคนอยู่หน้าบ้านเลยอ่ะก็ได้ตอนแรกฉันคิดว่าปีนมาไงแต่พอจะปีนเข้ามามันไม่น่าปีมันนไหมมันอยู่สามคนละฝั่ง ชั้น4 ชั้นนะ ไม่ตอนแรกนึกว่าถ้ามันอยู่ปีนจากข้างดาดฟ้ากันเนี่ยมาเหรอโอ้ถ้าอยู่ข้างสไปข้างกันมันเดอร์แมนยังพอปีแล้วค่ะเดี๋ยวนได้ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นคือ Mission อัน Impossible นั้นเลยนะครับสไปเดอร์แมเพราะมันต้องนแล้วค่ะเจจูมันต้องข้ามตึกก่อนนะข้ามใช่แยอันนี้มันกสี่อยู่ฝั่งตรสามแยงข้ามไงกเลยนะตรงนั้น ไม่แต่ตอนแรกถ้าคือว่าถ้าบ้านอยู่ข้างกันมันยังปีนดาดฟ้าแล้วก็ลงมาเออได้ไงแต่อันนี้มันตรงแต่นี้มันข้ามค่ะดันอยู่ตรงกันข้ามมันฉันก็แบบตัถ้าดเกิดว่าบ้านมันออกติดกันจบเจจุกไม่ไม่ติดติดดาดฟ้าเลยเหรอไม่ล็อกดาดฟ้าเลยเหรอให้ใครก็ปีนเข้าได้สิถ้าอย่างนั้นน่ะปีนหน้าต่างได้ลุงปีนแบบข้ามหน้าต่างเงี้ยได้เหรออันนี้ไม่รู้หน้าต่างอันนี้ตึกแถวแค่แบบถ้าสมมติคิดไปโดยปกติแล้วเรื่อยชั้นสองไม่ค่อยจะติดเท่าไหร่กันหรอกเพราะเท่าที่ดูแล้วนั้นสามารถได้แต่ใดๆมันไม่ใช่ปีนหน้าต่างค่ะๆเนี่ยก็ยังเป็นจุดที่ยังสงสัยอยู่ไม่รู้เขาจะมีเฉลยหรือเปล่าไม่น่ามีว่าอ่ะมายังไงไม่เฉลยหรอกเออทำไมต้องเฉลยเออ ก็ไปคิดเอาเองสิว่าเขาเข้ามาได้ยังไงไม่รู้เอแต่รู้ว่าอรีซอสหลังมาหาโอเคแล้วไงจบอ่ะมาถึงซีนที่ชอบของฉันนึกออกไปแล้ว มาเดี๋ยวเขามาเฉลยว่าพ่อให้ขึ้นมา แปว อ๋อคือพ่อรับรู้ถึงปัญหาพ่อถึงบอกว่าเป็นเพราะพ่อไงก็ไม่แน่ไงพอพ่อเลเห็นยโทษที่พอเห็นตัวพ่อไอ้นี่อาจไงยายเบย์อาจจะมาด้อมมองอย่างนี้ไงอาจจะมาบอกพ่อไปแล้วแบบสารภาพกับพ่อคงไม่อันนี้ได้สารภาพหรอกแต่หมายถึงว่ามาด้อมมองนู่นนั่นนี่นะพ่ออาจจะเห็นแล้วก็อย่างที่บอกว่าพ่อก็คงคิดว่าเรื่องที่ลูกมาดรอปเรียนเพราะตัวเองเรื่องตัวเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะอืเลยก็อาจมจะยอมไม่แต่ว่าขึ้นไปลอยข้างบนคือลึกๆก็ยังมันไม่น่าจะได้อ่ะส่วนตัวนะต่อให้บอกพ่อก็เถอะมันไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจเท่ากับอารมณ์เหมือนกับ
เหมือนกับพี่ พี่โบ๊ทเออมากกว่าพี่โบ๊ทอารมณ์นั้นนะอืมก็นั่นแหละอันนี้คือคิดไปเองไงก็จะอยากจะอืมหาเหตุผลกันไม่ใช่เหรอว่าเขาขึ้นไปได้ยังไงไม่หาค่ะช่างมันเถอะสุดท้ายมาคือก็งงแค่นั้นค่ะจบให้รับรู้ว่ากูงงอืมมา next นั่นแหละ next ฉากที่ฉันชอบคือวันนี้ฉันชอบซีนตอนที่นางตอนที่เขาประกาศว่าให้เล่นคู่กัน แล้วก็ไปซ้อมฉากตอนซ้อมอะพวกนั้นอะชอบชอบการที่ซิทอัพอะไรยแล้วมีสาววายแอปถ่ายแล้วซูมนี่ฉันเห็นนะรอรูปตรงนั้นละสิรอรูปละสิฉันว่าน่าจะมีออกมาแล้ว ฉันบอกใน แล้วเขา X ถ่ายตอนซ้อมไว้ไปดูเทคนิคเขาไม่ได้มานั่งถ่ายตอนที่เขาคือวิดเอาจนี่พื้นริงวิดเพิร์นหรอกแหมๆแต่ใช่เจจุตอนซิทอัพเนี่ยนะคู่อื่นเขาไม่มีประเด็นมีคู่เนี้ยมีประเด็นอยู่คู่เดียวเนี่ยเฮ้ยมันแบบมันเป็นมวลที่ทำให้เออชุบชูอ่ะดูแล้วแบบเราอืแฮปปี้มอะไรอย่างเงี้ยการที่มาขอกอดอะไรแบบอย่างเงี้ยมันดูแล้วแบบเออขอกอดตอนไหนวะเอาตอนที่บอกว่ามึงกอดกูทำไมแล้วมึงหมายเขาขอกอดความว่ายังไงตอนไหนอะก็ถามว่าซีนขอกอดมันขอกอดตอนไหนตอนแรกไงที่นางบอกว่ามาขอกอดทำไมมึงคิดมึในห้องงหมายหมายเรียนน่ะเหรอความว่ายังไงแล้วนางก็แบบในห้องเรีกูก็ไม่ยนน่ะเหรอรู้เหมือนกันใช่ อืมึงกูก็ไม่รู้เหมือนมกันเขาไม่ได้ว่าถามว่ามึงขอกอรู้สึกยังไงดมึงมากอดกูทำไมค่ะกูทำไมเออ ค่ะ ฉันก็นั่นแหละไม่งงว่ามันมีซีนขอกอดตอนไหนเนี่ยมันก็อันเนี้ยคือแสดงว่าตัวของเบย์เองก็ยังไม่รู้ตัวเหรอนางรู้คือแล้วไงนางรู้มาตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่ที่นางเห็นจำได้ไหมที่นางเล่าเดินมากับคู่ที่ตีแบดตีเทนนิสด้วยกันแล้วนางรู้สึกว่านางไม่อยากให้นี่ไปสนิทกับใครที่นางอืบอกที่มนางบอกกูไม่พอใจกูไม่อยากคือให้มึงไปคือตอนอยู่กับใครตอนเนี้ยพอฉันดูจบอะฉันมีความเข้าใจว่าตัวเบย์อะเหมือนชอบชอบซันอืม ถูกไหมแต่ว่าพอกอดตอนแรกอะเบย์บอกว่ากูไม่รู้เหมือนกันว่ากูรู้สึกความรู้สึกนี้มันคืออะไรประมาณนี้ปะก็เลยคือมันเป็นบอกว่ามันเป็นอารมณ์ของการคลายอัพนั่นแหละเพราะว่าสุดท้ายแล้วก่อนหน้าเนี้ยคือมันก็ยังเป็นคำถามตัวเองอะว่าเอายังไงแต่พอถึงเวลาถึงจุดหนึ่งจริงๆแล้วก่อนที่จะมาถึงห้องนั่นแหละถึงได้รู้สุดท้ายอืมแล้วมันคืออะไรจริงๆไงว่าไม่หรอกถึงเวลาแล้วเขาตัดสินใจตอนที่ลูสแล้วไงในห้องเรียนมันพูดไม่ได้เจจุกเข้าใจไหมอ่ามันยังพูดไม่ได้ไงว่ากูชอบมึงถ้ากูพูดปุ๊บมันเปลี่ยนไงหมายอ่าถึงว่าเข้าใจความสัมพันธ์มันจะเปลี่ยนไงมันจะกลายเป็นว่าถ้าอย่างที่นางคิดถ้ารักกันปุ๊บจะต้องมีคนใดมีคนมาเอาอีซันไปจากนางอะไรอย่างเงี้ยอือืมมแต่ทีเนี้ยพใช่ออีซีนที่บ้านคือนางไม่เหลืออะไรแล้วไงไม่มีอะไรจะเสียแล้วเพราะยังไงซันคือก็จะไป หมาจนกอกแล้วเพราะยังไงสุดแล้วซันมันตัดสินใจแล้วว่ามันจะไปจากชีวิตนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องพูนั่นแหละดออกมาฉันก็เลยเข้าใจตัวซันไงว่าฉันก็มีคำถามในหัวเหมือนซันเลยว่าที่บอกว่าชอบเนี่ยแบบไหนคือตเขาอนแรบอกว่าที่กเหมือนบอกว่ารักค่ะเขารักถามแบบไหนกลับมาว่าประมาณนั้นแหละที่มึงบอกว่ารักกูรักเออรักแบบเออไหนรักแบบไหนนั่นแหละแบบไหนคือตอนแรกอะถ้าฟังผ่านๆมันจะเหมือนแบบรักแบบรักเลยไงแต่พอบอกแบบนี้ปุ๊บมันเหมือนไม่ชัดเจนมาตั้งแต่แรกแต่ว่าพอตอนหลังบอกรักแล้วอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบรักแบบไหเขาบอกนวะแบบว่าเขารักเพื่อนเหรอเขาเล่าหรือยังไงเขาบอกว่าเขารักตั้งแต่ตอนนู้นแล้วอืเออมนั่นแหละแบตั้งแต่บเพื่อนเหรอสมัยก่อนแล้วหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยยังไงนะไม่มั่นใจเลยยังไงอะไรเงี้ยแหมนั่นแหละอีช่ำชอง ลุงเจงอุตส่าห์ไม่พูดอะไร ฉันก็อ่านในอินเทอร์เน็ตมาเยอะเหมือนกันช่ำชองมากแหมโนโอ้ยรักฉันแบบไหนชอบฉันแบบไหนช่ำชองสุด ก็สงสัยอะยังไงซิอะไรอย่างงี้เอาจริงๆสักคำสารภาพว่าชอบกับรักไม่ได้ต่างกันเลยสำหรับการสารภาพว่าชอบคนคนหนึ่งอืมหรอกูชเห็นไหมอบมึงทำงงอย่างเงี้ยกูชอบมึงแสดงว่ามันอยากคบกับคนนี้แล้วอยากคุยก็อยากแค่ชอบเฉคบแล้วยเอ้าแค่ชอบเฉยๆอินมาอีก
ดาวรักนี่มันคือมันอีกเวลหนึ่งอะความรู้สึกนะ ก็มันก็ ชอ ถู บ ก คือ ลุง ชอ ถึง บ บอก ไม่ ว่า ล มันไม่ ง ได้ ลง รั ล ก ง by wording มันได้แค่นั้นแหละ ใช่ มัน ฉั ต้ น อง มีความ การ รู้สึกแบบ คำนิยามอะเจกดูดิมันต้อง ก็ การ ใช่ คำนิ ไง ยาม คือสุดท้ายอ่ะอย่าลืมนะ บางทีเราดูมันจะมีเขาเรียกประสบการณ์ร่วม เพราะฉะนั้นเราจะรู้ว่าแค่เนี้ย มันคือรักแล้ว มันไม่จำเป็นต้องบอกอะไร คือมันต้องถ้าเกิดว่าอยู่ๆเจ๊จุกเดินไปถึงปุ๊บ เดินไปหาใครสักคนหนึ่งผู้ชายสักคนหนึ่งเจ๊จุกบอกว่า ฉันชอบเธอ อื จะ ม ให้ อื มัน ม คิดว่าอะไร ก็คือชอบเฉยๆไง ชอบ แบ โอบ ไหน เค ให้ ช มัน อ จะ บ ให้เขาไม่สมมุติว่าเจ๊จุกอยากจะไป ขอบคุณ สาร นะ ภาพว่าชอบเขาน่ะ อืม ก็จะอ๋อขอบคุณนะ ชอบรู้ว่าชอบ แต่ถ้ารักนี่คือมันแบบมันอีกเวลอะ อันนี้คือภาคทฤษฎีร่วม ไม่มี โอ ประ เค สบ ค่ การ ะ ณ์ร่วมแต่ทฤษฎีร่วม โอเค ค่ะ ค่ะ ตามนั้นค่ะ ไม่รู้ฉันความฉันไม่ก่อนเข้าใจแบบนี้อ่ะ ตาลุงและเจ็ก ฉากชอบเหรอ ชอบฉากนี้ ฉากเล็กๆ ฉากคุณครู รู้ความจริง อ๋อครูก้องรู้ความจริงเรื่องพี่โบ๊ทเหรอ อืม อ่า คือชอบนะ ชอบในวิธีการแฮนเดิลน่ะ ไม่ใช่ อืม แบบแล้วไปแบบว่าเหมือนกับไปทำลาย ไปคาด อี คา โคน ซิสเต็มไปทำลายระบบเขาพังพินาศหมด แต่แบบกลับให้เกียรติเขาโดยการแบบอยากรู้เมื่อไหร่อยากเล่าเมื่อไหร่ก็เล่านะ คือไม่ประ อื มาณว่า ม ทำไมมึงโกหกกู เออ ทำไม อะไร นู่น อย่า นั่น ง นี่ เงี้ อะ ย ไรอย่างงี้ไม่อย่างงี้ แต่ ใช่ไหม แบบ อืม ชอบความสัมพันธ์ที่แบบฉันว่าขู่กล้องต้องอ่อยว่ะลุงต้องอ่อย ไม่ เพราะ หร ไม่ อก งั้น คือ มาจะ คู่ พูดอย่างนี้ ก็คือคู่เนี้ยเขามีอดีตกันมาไง แต่เราไม่รู้ว่าในอดีตน่ะมันเป็นยังไงจำได้ไหมล่ะที่น้องมันเคยให้สัมภาษณ์ว่าคู่เนี้ยเขามีอดีตด้วยกัน ใช่ อืม แต่เพียงแต่ว่าเข้าใจไหมว่ามันด้วยความใด ๆ เนี่ย ถ้าถามว่าพอมันมีอดีตด้วยกันน่ะบางทีคืออะไรก็ตามอ่ะมันก็ต้องมีแบบจื้อจ้าจะจื้อมัน บ้าง ก็ อ่ะ แนว เข้าใจ ถ่าน ไห ไฟ ม เก่าไหมวะคู่เนี้ย ว้าที่ ฉัน ต้อง ว่า ไป ค โช รู ว์ กล้องอะครูกล้องอะชัดมันมีความที่แบบมอง เอ้ยจับมือฉันอะไรแบบเนี้ย แหมเห็นไหม อีชำนาญนะบอกแล้ว อีคนชำนาญนะ เฮ้ย ถ้าเป็นเพื่อนกันมันจะไม่มามองจับมือกูเหรออย่างนี้ไม่ เขาอาจจะมอง ผม ก็ ไม่ ได้มึ รู้ ง สึ จับทำไม ก มึงไม่ปล่อยกูสักทีมึงจับมา เอ 2 ชั่วโมง อ เนี่ยอะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมยืนคุย ไม่ได้ค่ะ ยืน เจ๊ คุยกันยืนคุยกันตั้งนานมันยังไม่ยอมปล่อยมือสักทีอะไรอย่างเงี้ย อืม หรอ อ่ะ แย้งไอ้จุกไอ้หมด ไม่รู้ก็ฉันบอกว่า เอ๊ะจับมือฉันคิดอะไรปะเนี่ยอย่างเงี้ย ไม่ ก็ คือ ก็ แต่ถ้าส่วนตัวลุงก็คิดว่าครูก้องอ่ะก็คิดนั่นแหละหมายถึง อื ว่าคิดเกิน ม เพื่อนน่ะ คิดเกินเพื่อน แต่อย่างที่เราบอกเลยเราไม่รู้ความสัมพันธ์ของเขาก่อนหน้านี้มันเป็นยัง ยัง ไง ไม่เปิดอะไร มั มาน เล มีความ ย เรา สัม ยัง พั ไม่ น เห็ ธ์ น แบ อะไร บ เล ไหน ย เป็น คือ เพื่อ ถ้า นสนิทกันหรือว่าเป็นแฟนกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่ได้ไปสัมมาจะรู้ไหมว่ามีอดีต ไม่รู้ก็ดูไม่ออ ถู ก ก เพ ไหม ราะว่าเขามีอ ถู ดี ก ต ไหม กันรู้แค่ว่าเขา เอ เป็น อ อาจจะเราจะรู้แค่ เป็น ว่าเขา เพื่ เป็ อน นเพื่อน เพื่อ กัน นเป็นเพื่อน มา เพราะฉะนั้นเนี่ย เรียน มัน กันมา มันไม่มีอะไรบอกไง แต่ถามว่าโอเค ถ้าถามว่าด้วยตัวละครในฉากนั้นเจกถือว่าแฮนเดิลได้ดี เพราะว่า อืม เรารู้สึกได้เพราะโดยปกติถ้าเป็นเรา อ้าว ทำไมต้องโกหกกันด้วย ทำไมต้องโกหกวะอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็คือจะหน้าแหกไปหมดนึกออกไหม อะไรอย่าง แต่ งี้ ด้วยความเราเป็นเราก็จะบอกอ้าวทำไมล่ะอะไรประมาณเนี้ย เราก็จะไม่ได้รักษาหน้าเท่าที่ควร เพราะเรา แต่ เน้นแหก แต่อัน นึก หนึ อง อก อ่ะ เลย ที่ พอ คิด อ้าวปุ๊บต้องมีคำสร้อยก่อนด้วย แต่อันหนึงอ่ะที่คิดว่าครูก้องอ่ะมันรู้สึกมากกว่าเพื่อนอ่ะคืออีซีนที่นางบอกว่าเลยนะ ถ้าบอกได้แล้วกูจะบอกมึงเป็นคนแรกแล้วนางยิ้มกุ้มกิ่มอะคือก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม บิด ต้องกุ้มกิ่มนะอีซีน บิดไปแล้วหนึ่ง คือมันไม่ได้มีแบบ มันไม่ได้มีอะไรที่มันไปให้ในความกุ้มกลิ่มได้นึกออกปะเพราะว่าแค่บอกว่าเป็นความลับที่นางคุยกับครูใหญ่ไว้ที่มันยังบอกไม่ได้อะไร เอ เงี้ย อ ถ้าบอกได้เมื่อไหร่เดี๋ยวจะบอกมึงเป็นคนแรกแล้วก็ยิ้มกุ้มกลิ่มมามันคืออะไรอ่ะอันนั้นน่ะ งั้นแถมครูใหญ่ แต่ อีก ยิ่ ค ง นก็ได้นะวันนี้ครูใหญ่ชงเก่งมาก ครูใหญ่บอกเคมี เคมีเลิศค่ะ เออ ใช่ เคมีสรุป อ่ะ แต่เขาใช้คำนี้จริงๆใช่ไหมเวลาแข่ง เขา เค ใช้เทค มี นิคอะถูกแล้ เป็น ว ครู เขาใช้เทคนิคแบบครูก้องอะถูกแล้วทั้ง เท ค คน นิค ต่าง ค่ะ
ปิดจุดอ่อนของกันและกันได้มีมันไม่น่าจะมาเคเคมีมีดีนะในเควงการ มีนี่คือสาววายค่ะ เออวงการพวกวงการกีฬาเขาไม่น่าจะใช้คำว่าเคมีนะเคมีสาววายค่ะมีเท่านั้นเลยค่ะไม่มีอย่างอื่นค่ะเขาอาจจะเป็นอ่ะคู่หูคู่ส่งเสริมอะไรกันอย่างนั้นเขาเออไม่น่าจะใช้บัดดคำว่าเคมีงบัดดี้อะเออไรก็ว่าไปคู่บัดดี้ที่แบบรู้ใจกันอย่างเงี้ยในเอในหมายถึงว่าในอการเล่นกีฬาในการเล่นนู่นนั่นนี่แต่เคมีเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะเคมี อืม ผู้ใหญ่เลย อืมถูกไหมล่ะอ่ะลุงล่ะ ลุงชอบซีนที่นางเห็นยายซิปโป้กอด อ่ะอ๋อผีวิญญาณอาฆาตตามติดเหรอแล้วนางมาเห็นแล้วก็นางก็เอาอะไรไม่รู้มาเคลี้ยงใส่อ่ะเออเหมือนปเออระมาณว่าหึงผู้ชายทุกคนที่เข้ามาใกล้ชิดด้วยนะปอ๋อเหมือนระเด็นน่ะเหมือนกับถูที่เห็นกนี่ใช่ไหมที่เห็นที่ภาพตอนแฟลชอะแล้วเสร็จแล้วที่เเห็นหน้าออเห็นหน้าบ้านแล้วเอาลูกเทนนิสปาเอเลยอะอโอ้ยนี่ก็คือประเด็นจิกนะคือนางอ่ะห่วงซันเฉพาะกับผู้ชายด้วยนะแปลกปะล่ะอ๋อแต่ไม่ของไม่แต่เขาผู้หญิงแต่เห็นไหมล่ะห่วงว่ะแต่ห่วงใดๆเนี่ยหนูไม่มีสิทธิ์เอาอะไรไปปาเขานะลูกหนูไม่มีคือสิทธิ์นะเขาห่วงหมถือเขาดเลยเออสนิทกับผู้ชายคนนี้ผู้ชายคนนี้มาแตะต้องนู่นเห็นไหมล่ะห่วงหมดเลยห่วงก้างนะเอาดีโอ้ยแต่นี่คือเดี๋ยวนะอันเนี้ยคือยังไม่ได้ไปเข้าค่ายถูกไหมๆยัง ยังสิแล้วถ้าไปเข้าค่ายแล้วเห็นไปอยู่กับคนอื่นนี่ยิ่งไม่ไอ้นี่หรอจะไปอยู่กับใครล่ะเพราะนางต้องไปซ้อมด้วยกัน2 คนก็นางเขาไปทั้งค่ายอ๋อห่วงทางดิซิโป้เวลาซ้อมนางก็ซ้อมด้วยกันไงนางก็ไม่ได้ไปแยกไปอยู่กับคนอื่นเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคู่เดี๋ยวนะ กับคนอื่นนี่มันนี่คือเรื่องที่จะเกิดขึ้นก่อนนะก่อนอืมตัดสินใจจะไม่ตอนตัดสินใจที่จะทำเอานะที่จะแบบว่าหยุดเรียนดรอปเรียนแล้วไอการอืที่จะไปฝึกจะมอะไรนั้นเราไม่รู้แล้วนะว่าตกลงแล้วเนี่ยว่ามันจะมีอีกหรือเปล่าใช่ไหมจะมีอีกหรือเปล่าแต่ลุจะไปใดงว่ามีๆอีกหรือเปล่าเชื่อเถอะไอมีอะคงมีแหละแต่เพียงแต่ว่าถ้าถามเอาไทม์ไลน์ใส่อ่ะมันเดี๋ยวยังไม่รู้นางจะต้องเดี๋ยวนางเออจะต้องเปลี่ยนใจกลับไปเรียนเหมือนเดิมลุงเชื่ออย่างนั้นแล้วก็ยายซิโป้ซีก็รีส์มันต้องไปเกาะอยู่เวนั้นนั้นลุงเชื่อได้อย่างนั้น ไม่หรอกคือทุกอย่างเปลี่ยนหมดหลังจากจุ๊บนั้นทุกอย่างเปลี่ยนหมดเออลุงก็ว่าโอ้ยแล้วยายซันเดี๋ยวอะไรทำไม ทำไมจะยังไงสมมุติถ้ายายซันโดนจุกแล้วแบบเฮ้ยตีตัวออกห่างยังไงอะไรอย่างงี้ไม่หรอกค่ะ ออกไม่น่าออกหรอกคือโอเคแหละมันมีความชัดเจนมากขึ้นแต่มันจะกลายเป็นผีเข้าผีออกทั้งคู่เลยคือยายซันน่ะเราเห็นอยู่แล้วว่านางอ่ะชัดเจนว่านางพอมีเบย์เข้ามาอยู่ในชีวิตนางแล้วว่านางมีความนางก็สุขแฮปปี้เอเอใช่อแต่เพียงแต่ว่าตอนนี้นางจะผีเข้าผีออกเรื่องเรียนไงพอสุดท้ายมาถ้าเกิดจุ๊บไปเสร็จแล้วแบบเอาพลิกกลับมาไปเรียนอีกแล้วก็ยังไม่อนุมัติเลยไงยังปรึกษากับพ่ออยู่เลยครูก้องยังปรึกใช่ไงษากับพ่ออยู่เลยแต่ว่าคือถ้าดูด้วยในแนวทางการตัดสินใจคือมันก็มีวิธีการวาง1 2 3มาแล้วแหละเจ็กว่ามะใช่มันก็อืเดี๋ยวต้องกลับมมาเชื่อดีแล้วก็ไปซ้อมแข่งคู่เหมือนเดิมยอมแข่งคู่ด้วยแล้วยายซิโป้เลยซวยเลยเนาะสวยทำไมยังไม่ได้แข่งเดียวซ้อมเลยต้องไปแข่งเดียวซ้อมก็ไม่ได้ซ้อม มันจับไม้เทนนิสเป็นหรือเปล่าก่อน ลุงไปลุงไปตบตูดมันทีที่ปะ ตั้งแต่ดูมายังไม่เคยเห็นมันถือไม้เทนนิสเลย อยู่ยายในสนามซิโป้เทนนิสตลอดนะแต่ไม่เคยเห็นมันถือไม้เทนนิสเลยมันมีไม้เทนนิสของตัวเองหรือยัง ยังไปยืนลุงเชียร์อยู่ซื้อให้ด้วย มันเหมือนแค่ไปอยู่ชมรมตามผู้ชายไปอ่ะนึกออกปะอุ้ยเหมือนมันเขาเรียกอะไรนะเห็นพี่ซันเป็นไอดอลแล้วก็คือตามเขาไปอยู่ในชมรมแค่นั้นอ่ะ เป็นเด็กเป็นเด็กถือผ้าขนหนูอะอะไรอย่างนั้นนะแค่ตามไปอยู่กับไอดอลของตัวเองเงี้ยฉันเล่นไม่เป็นฉันไม่สนใจเขาอะเพราะว่ามันเอาจริงเลิศๆชมรมในโรงเรียนอ่ะมันไม่จำเป็นต้องเล่นเก่งก็ได้ไงถูกนึกออกไหมใช่ใช่ใช่อ๋อก็คือเข้าไปอยู่เออเนี่ยมันก็คือไม่ใช่เป็นแค่ไปอยู่แบบว่าอุ้ยไปเรียนคณะพละศึกษาอะไรอย่างนี้สมมุติโนเนาะโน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 มันอ่าอ่าไม่ได้อย่างอ่านั้นคืออันนี้มันคือชมรมในโรงเรียนมัธยมอ่ะเออเพื่อที่จะเราไปอยู่ชมรมให้มีชมรมอยู่เทนนิสเราอาจจะไปแค่มีความรู้นู่นนั่นนี่ชอบกีฬาเทนนิสชอบพี่คนนี้แค่นั้น แต่นี่คือยังไม่เห็นมันถือเลยจริงๆนะไม้เทถ้านนิส ฉันเป็นถ้าฉันเป็นยายซิโป้คือเอ้าหวยมาลงนี่กูเฉย
สองถ้าเราคนนั้นไม่ถ้าไปเป็นซิปโป้แข่งคู่จะบอกว่าเขาเรียกอะไรนะครูใหญ่ยังมีหน้าอยู่แน่นะให้ไปเนี่ยไม่แต่ตอนอ๋อแต่ตอนแรกอะซิปโป้มาเล่นคู่นี่ใช่ไหมคู่กับตาต้าป่ะแต่ตาต้าออสตาไปแล้วเขาออกเขาถอนตัวไงที่เขาจะไปเอไปเรียนอไปตั้งใจเรียนอะไรของเขาน่ะเป็นผู้พิพากษาอะไรสักอย่างถ้าจำไม่เอผิดอ่ะอเออเออใช่ยายซิปใช่โป้มันก็เลยไม่มีคู่อ๋อตอนนี้ก็เลยได้เขาก็แข่งเดีเลยจะให้ยวตอนแรกเขาก็เลยจะให้ยายเบไปคู่กับซิปโป้ที่นางไปโมโหวีนแตกไงจำได้อ่าไหมอ่าช่องอ่าไม่ได้ไปอ่ะจำได้เแหละ อออ๋อเออก็มีเหตุผลพอนี่มาคู่กันปุ๊บเอซิโป้เลยเลยคเออนเดียวแล้วไปเออแข่งเดียวจ้าก็เลยไม่มีคู่แต่เอาจริงๆมันเล่นยากนะไอคนที่เคยเล่นคู่มาแล้วต้องไปเล่นเดี่ใช่ยวแล้วจะไปเล่นเดี่ยวยากแต่ถ้าคนอืเดี่ยวมามคู่มันพอแมทได้เพราะว่ามันจะวิ่งบาลานซ์เหนื่อยยากอะ ใช่ไม่เอาแต่เอาจริงๆคือถ้ามันซ้อมมันก็ได้หมดแหละแต่เพียงแต่เออว่าการเออการตีการเล่นคู่อ่ะวิธีมันต้องมันจะไม่ซิงค์กันเออวิธีมันจะไม่เหมือนแล้วคนเล่นคู่ไปเล่นเดี่ยวอ่ะบางทีมก็ไม่แน่มันหรอกมันพะวงมันชินเขาเรียกอะไรมันชินอ่ะมันชินกับการที่มีคู่ระวังถ้าหลัปล่อยงระวังหน้าให้วันนั้นคนู่นนั่นนี่อะอยอะไรอย่างเงี้ยไรเงี้ยทีนี้คือกลายเป็นว่าทุกคนต้องปรับตัวหมดเลยเพราะว่าซันจะเคยแข่งเดี่ยวมาต้องมาเป็นแข่งคู่ใช่ไหมอืแต่อืซันน่ะน่าจะมปรับตัวไม่เยอะหรอกเพราะก่อนหน้านี้นางก็แข่งเคยคู่มาแข่งคู่มาก่อนอืเออมแต่ยายซิปโป้ แล้วก็เขาขอแต่ยายซิปโป้เนี่ยมันแข่งคู่มาไงเออืมอเราต้องซ้อมใหม่เอเราต้องไปเก็อบตัวไงอ่าแต่ยายซันนี่พอผู้ชายขอให้แข่งเดียวก็ยอมก็แข่งให้แต่ปากบอกฉันงงเกลียดเขา มากเลยตอนแรกว่าจะตีเบย์แล้วนะตอนนี้มาตีซันต่อโอ้พอผู้ชายกระซิบข้างหูว่าต่อไปมึงแข่งเดียวนะถือว่ากูขอไม่แข่งคู่อีกเลยโอ้โห ดังต้องมน ก็ใช่ไม่ค่ะย่อยนะหนูนะลูกนะติดผู้ชายค่ะโอ้โหผู้ค่อนชายพูข้างมั่นใจดอะไรเชื่อผู้หมดชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ครูเคิร์นี่ขนาดขอว่าเป็นผู้ชายที่ผู้ปากบอกว่าเกลียดนะ เออนึกออกไหมถ้าสมมติว่าต่อไปรักกันนี่โอ้โหชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้หรือชี้ไม้เป็นนกเลยแต่ก็ยังได้เนี่ยดูทรงอ่ะ ถู กผู้ชายชี้ไม้ว่าเป็นนกนางก็เชื่อว่าเป็นนกตายแล้ว เอสุดอสุดจริงอันเนี้ยอีไซส์สตอรี่เนี่ยสุดจริง พอผู้ชายจะทิ้งอีกรอบเดี๋ยวกูไปเองนี่ อันนั้นเข้าใจนางนะอย่างที่นางพูดแหละอยู่ๆก็เข้ามาเหมือนประมาณว่าเข้ามาทำดีด้วยแล้วอยู่ๆก็อยู่ๆก็มาด่ากูเฉยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมตั้งแต่ตอนที่นางมาสมัครชมรมแล้วใช่ไหมตอนนั้นยายเบก็บอกว่าจะมาป่วนแต่สรุปสุดท้ายก็มานู่นมานี่มาทำดีด้เอาวยจริงๆนะในลึกๆนะเบย์ก็แอบปวดหัวอยู่เหมือนกันนะอารมณ์สวิงอยู่นะอ่ะอันนั้นยายเบน่ะเรายังพย์เนี่ยอเข้าใจได้ว่านางจะเข้ามาเพื่อที่จะแกล้งไอ้นี่อย่างเดียวแกล้งเพื่อให้นางอยู่แต่แกล้งแต่ยังอยากให้อยู่ในชีวิต นึกออกปะแต่ที่แกล้งมาไหวไม่ได้แกล้งสิเบาๆเลยนะแกล้อืมงอยากให้อือยู่ในชีวิมตอ่ะงงนะงงแกล้งแบบนี้ถ้าเป็นเนี่ยแล้วพอถ้าโดนแกล้งแกล้งเสหนักๆก็ร็จสักพักไปเหมือนกันนะหนึ่งก็มาเป็นห่วงเห็นปะอืมเนี่ยผีเข้าผีคือเขาออกคือเข้าใจซันมันตกลงมึงเป็นอะไรกันแน่เนี่ย เนี่ยกูเหนื่อยแล้วกูไม่รู้จะรับมือยังไงอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจนะที่ตั้งแต่ EP หนึ่งที่เอสันมันชอบวิ่งมาอถามมึงเป็นอะไรเนี่ย เออ มันเหอ๋อนื่อยคือก็อ๋อคือมันเหนื่อยนึกออกว่ามันก็เข้ากูใจแต่ปรับตัวไม่ถูกเรียนกูก็ต้องเรียนกีฬากูก็ต้องซ้อมแล้วต้องมารับมือกับมึงอีกอะไรอย่างเงี้ยเอนึกออกปะอแล้วเข้าใจเดี๋ยวมึงนางได้บอกจะไม่แข่งมึงกลับมาแข่งอีกอืม พอแข่งเสร็จปุ๊บชนะจะไม่เอาพออะไรของมึงพอเขาจะให้เล่นคู่กันตอนแรกก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรเห็นปะพอไปซ้อมไปนู่นไปนี่เสร็จว่าเข้าขาเอ้ยเริ่มเข้าขากันได้เหมือนเดิมแล้วอยู่ๆก็มาบอกว่าไม่แข่งแล้วอีกเอ้าอันเนี้ยนะอันเนี้ยมันจริง มันมองด้วยหลักการควรจะพบแพทย์ในการหาในหาในการหาร่องหารอยในการใช้ชีวิตนิดนึง ไม่จริงๆไม่ต้องไปพบแพทย์ก็ได้ต้องเอาพ่อมาสองคนไปพบแพทย์เรื่องจบเลยเอาพ่อสองบ้านไปพบแพทย์คือเรื่องคือจบเลยคือพ่อบ้านหนึ่งเนี่ยไม่ได้เท่าไหร่อีกบ้านหนึ่งเนี่ยเจอแม่ปึ๊ดเข้าไปทีหนึ่งเห็นปะล่ะโอ้ยเอแม่ดุอเอไม่อหรอกตอนแรกก็ลุงว่าตอนแรกก็อาจจะไม่เชื่อหรอกแต่ทีนี้พอแม่เอาจริงไงแม่เลิกไง เออือมแล้วงอทีนี้เลยแล้วทีนี้ก็คงทำคือตัวเองอาจจะไม่ได้อยากเลิกหรอกแต่แม่ตัดสินใจแล้วไง
ลุงว่าอืม ปัญหามันอยู่อย่างเงี้ยตีกันไปตีกันมาจนแม่ทนไม่ไหวอ่ะลุงว่าเอาจอาจจะริงๆคือถ้าแต่แม่ก็พูดถามว่าเราเอาอาจจะให้แข่งกันตั้งแต่ลูกชายคนโตก็ได้หมายถึงคือตั้งแต่คือพี่รู้สึกเหมือนพีทกับกันนะว่าถ้ากับเราพี่อาร์มถ้าอ่ะถ้าเราเป็นแม่ เราก็ทนไม่ไหวนะความท็อกซิกปัญญาอ่อนแบบเนี้ยใช่ไงอย่างนี้แหละถึงแล้วทีเนี้ยคือกลายเป็นมันอย่างที่แม่พูดอ่ะไม่รู้หรอกว่าเขาจะขโมยสูตรหรือไม่ขโมยสูตรอ่ะเออใช่ไหมแต่คือทำไมต้องไปไม่เขาเรียกอะไรทำไมต้องเอาทุกสิ่งทุกคนรอบตัวไป วุ่นวายกับบ้านนี้ไปทำให้วุ่นนั่นวาไงความยไปหมดแค้นนู่นนี่เออเออะไรอย่างอเงี้ยคือแล้วเห็นแล้วนางก็ยังมาเห็นลูกเป็นสภาพนี้อะเพราะว่าอ้าวสรุปแล้วคืออืมแม่ก็เพิ่งมารู้ว่าอ้าวจริงๆแล้วมันเอาเดิมพันลูกมาเพื่อเรื่องร้านไปเดิเนี่ยมพันอีกเว่ะออแม่ถึงมีพูดทินมาว่าจะต้องไม่ให้เหลือใครเลยเออใช่ไหมอะไรอย่างต้องนี้ไม่ให้เหลืแสดอใครงว่าแบบใช่ไหมก็แสดงว่าสาเหตุที่แม่กับพี่ชายคนโตไปเนี่ยน่าจะเป็นสาเหตุเรื่องพวกนี้แหละ นี้ด้วยเอออืมเรื่องตีกันสองบ้านเนี่ยเพราะว่าตอนที่ในอดีตเห็นมาที่เล่าอ่ะตอนแรกแม่ยังไม่เลิกเนาะแม่ยัอืงอยู่อืมด้วยมนี่ที่ทางบ้านนู้นมาเปิดร้านเพิ่มอ่ะใช่เนาะก็เนาะไม่รู้อีพีประมาณนี้ หน้านี่จะยังไงอืมเดา EP หน้าทางขอคอนไม่ถูกติเนียว่าหลังจากไม่ขอคอนติเนียฉากนี้ไปก่อนตอนตัดจบลุงว่าไม่คอนติเนียแล้วเจกเพราะว่าเขาให้เห็นมันจุ๊บกันแล้วลุงคิดว่าไม่เจ๊แค่รีเควสขอ extended อีกหน่อยเดี๋ยวเจกจะได้ตามคอลุงคิดว่าน่าจะตัดซีนออกเป็นตัดซีนไปซีนหน้าเลยอุ้ยแต่ก็ไม่จริงแน่หรอกเพราะว่าของอีพีที่แล้วเขาก็ยังต่อเนื่องให้เลยเนาะแถมมาให้หน่อยไงมันก็มีแถมบ้างอะไรบ้างอืมนิดๆหรือหน่อยอีกทีหนึ่งคือซันพาออกนี่ไม่ยอมไม่จุ๊บเงี้ยเหรอ ยอมไม่จุ๊บ ๆก็ไม่แน่แต่ไม่มีทางอ่ะมาถึงก็เรายังไม่ได้เป็นอะไรกันอย่ามาจุ๊บกูนะอย่างนี้เหรอฮะมึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยมึงเป็นอะไรของมึงอีกเนี่ยสรุปมึงจะเอายังไงอะไรอย่างงี้อืไม่รู้มเดานะจ๊ะทุกคนอืแล้วมทุกคนล่ะเดายังไงอีพีหน้าเปิดมาจะเป็นแบบไหนมาเมาให้เราฟังกันได้อืนะจ๊ะมนะแล้วเดี๋ยวติดตามพวกเราได้อีกครั้งในคลิปถัดๆไปคลิปของEP 6เนาะแล้วก็อย่าลืมเรามีสัมภาษณ์นะใครยังไม่ได้ดูกลับไปย้อนดูได้นะจ๊ะกับที่สัมภาษณ์ของเราจ้าเนาะ โอเคนั้น EP นี้ EP 5รักนี้ต้องเสิร์ฟแมทช์พอยต์จบแล้วจ้าพบกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้แต่ละก้าวสวัสดีครับสวัสดีครัสวัสดีครับบบาบายย